วัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วกับรายการ Pink Sauce EP นี้เราจะมาพูดคุยกับเกสต์สุดพิเศษที่หลายคนรู้จักเขาดีกับหนึ่งในสมาชิกวง Chaotic กับหนุ่มเขื่อนพัทรดนัยไม่ว่าจะเป็นงานร้องงานเต้นการแสดงที่เคยทำมาหมดและล่าสุดที่ฮอตและร้อนแรงที่สุดกับการมีจุดยืนในสิ่งที่ตัวเองเป็นและการกลับมาพร้อมกับการเป็นนักจิตบำบัดกับหลายสิ่งหลายมุมมองที่ทำให้เขากล้ามีความคิดสร้างจุดยืนและสร้างความมั่นใจให้ตัวเองเรามาทำความรู้จักและเจาะลึกถึงความคิดความสนใจในสายงานนี้ของเขากันเลยค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับรายการ Pink Sauce นะคะโอ้ my god EP นี้ขอบอกว่าไม่อยากนั่งอยู่ใกล้ๆเลยอ่ะเพราะว่าแขกรับเชิญของเราหน้าใสมากเขื่อนค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเขื่อนแนะนำตัวหน่อยสวัสดีครับชื่อเขื่อนครับแล้วก็แนะนำอะไรบ้างอ่ะเขาต้องทำยังไงอ่ะลืมแล้วว่าแนะนำตัวแนะนำยังไงเขื่อนเคโอติกที่โยรู้จักครับก็เคยเป็นไม่ใช่เคยเป็นสิแต่ก่อนอยู่วงเคโอติกครับแล้วตอนนี้ก็ไม่ได้ทำงานในวงการบันเทิงครับแล้วก็เพิ่งกลับมาเมืองไทยครับจะบอกว่าโยอ่ะเคยเล่น MV เคโอติกนะอ๋อจริงเพิ่งนึกออกนี่ลืมไปเลยนะที่บอกว่ารักไม่ได้สารภาพอะไรได้ไหมอะสารภาพนะที่จริงเธอไม่ได้นี่เขาบอกนะตอนนั้นได้ไปเล่น MV เคโอติกนี่คือตอนนั้นถ่ายโฆษณาอยู่แล้วแบบอุ๊ยการที่จะได้เล่นไปเล่น MV คามิกาเซ่นี้แบบแต่ละคนคือแบบแข่งกันดุเดือดไฟฝันมากแล้วอยู่ดีๆพี่เขาบอกว่าพี่ผู้กำกับเนี่ยชอบอยากให้มาเล่น MV เคโอติกแล้วเพลงนี้ดังมากไม่มีใครไม่รู้จักของโยตอนนั้นเล่นเป็นคู่ใครนะคู่ป๊อปปี้คู่หัวหน้าวงแต่จะบอกว่าที่เมื่อกี้แนะนำตัวเองไม่ถูกอะครับเพราะว่าตอนขึ้นลิฟต์มายังถามเพื่อนอยู่เลยว่าโยไหนวะกูรู้จักเขาจริงเหรอตายแล้วเราโอ้ my gosh why me why แต่พอเขาบอกว่าเขาเคยเล่นมีเคโอติกก็อ๋อจริงจริงจริงเนาะแล้วเรารู้จักกันมา10 ปีแล้วคือตอนนั้นน่ะก็เจอเขื่อนแต่เราก็ได้มีแต่บอกกันไม่ใช่หน้าอย่างนี้นะเป็นหน้าอีกแบบนึงพออีก10 ปีก็เป็นอีกหน้าอีกแบบนึงแต่ยังเป็นร่างเดิมอยู่ใช่ก็คือแบบดูดีเหมือนเดิมขอบคุณค่ะโยก็สวยอยู่เหมือนเดิมขอบคุณค่ะแล้วไม่เขื่อนไปไหนมาบ้างอะไรยังไงมาบ้างไปอังกฤษมาครับก็อยู่อังกฤษมาครับก็ไปเรียนตอนแรกเริ่มจากการเรียนปริญญาโทก่อนแล้วตอนนี้ก็เรียนปริญญาเอกอยู่ครับว้าวเรียนปริญญาเอกแล้วด้วยใช่ครับตอนนี้เรียนปริญญาเอกครับแล้วก็ยังเรียนอยู่นะครับยังไม่จบครับแล้วก็พอมีเรื่องโควิดอะไรอย่างเงี้ยครับผมมาทุกอย่างมันออนไลน์มากขึ้นก็เขื่อนสามารถเจอ clients ออนไลน์ได้ทำงานผ่านออนไลน์ได้ดู research ผ่านออนไลน์ได้ก็เลยตัดสินใจกลับมาเบสที่ไทยก่อนครับตอนนี้แล้วทำไมถึงเขื่อนตัดสินใจไปเรียนที่อังกฤษตอนนั้นคือในเมื่อเราแบบทำงานวงการมาถึงจุดหนึ่งแล้วมันกำลังไปได้ดีอยู่ทำไมถึงตัดสินใจว่าเฮ้ยเราอยากไปเรียนต่อเพราะอะไรมันมีวันหนึ่งเราจำได้เลยตอนนั้นอายุประมาณ20ต้นอย่างเงี้ยตื่นมาเรารู้สึกว่าอิ่มตัวแล้วเราก็รู้สึกว่าเราทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยเราทำไมอย่างเงี้ยครับแล้วพอนั่งถามตัวเองไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับมันก็เจอว่าเราแบบ grateful กับโอกาสที่ได้ทำแล้วก็ดีใจกับทุก support ทุกฟีดแบ็กดีมากแต่วันนี้สำหรับเราพอเรารู้สึกว่ามันเคยดีครับแต่วันนี้มันไม่ satisfy กับสิ่งที่เราอยากจะทำและอยากจะเป็นแล้วก็เลยตัดสินใจอยากทำอะไรที่ตอนนั้น passionate แต่ก็ยังแบบใหม่มากครับก็คืออยากเป็น psychotherapist ครับผมแล้วก็มองว่าโอกาสถ้าเกิดได้ไปเรียนที่อังกฤษเนี่ยซึ่งรู้สึกว่าอาจจะได้เห็นอะไรกว้างขึ้นในแง่มุมมองอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นไปตามที่คิดจริงๆครับผมแล้วก็แฮปปี้ครับที่ได้ไปเรียนโทอังกฤษเราก็จบด้านจิตวิทยาอะไรนี้ด้วยใช่ไหมคะแล้วก็เรียนเอกเราเรียนทางด้านไหนเรียนปริญญาเอกอยู่ครับแล้วก็ทำ research ทางด้าน existential psychotherapy ครับผมก็เคยเป็น training psychotherapist ครับผมตอนนี้อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมถึงนี่คือ passion ในการเลือกเรียนสายนี้หรอหรือว่าอะไรมันเป็นสิ่งที่เราชอบครับคือเขินโตมาเนี่ยต้องแต่เด็กจนโตเลยคือที่บ้านชัดเจนมากที่บ้านก็บอกว่ามีพวกเรามีอยู่เพราะว่าพี่สาวเคยเป็นออทิสติกครับผมแล้วคือเขามีเขื่อนตั้งใจเลยเพื่อจะเป็นแคร์เทคเกอร์ของพี่สาวแล้วเขื่อนก็รู้สึกพอโตมาเนี่ยเขื่อนก็รู้สึกว่าอะไรที่เป็นเกี่ยวกับตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องออทิซึมเรื่อง mental health เรื่อง depression anxiety อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ดีนะครับมันเป็นแบบเริ่ม open เริ่มเปิดขึ้นมากแล้วแต่โตมาเนี่ยเราเห็นแบบพี่เรา suffer อย่างเงี้ยเราไม่มี tools ไม่มี intervention ไม่มีอะไรที่การ spread the word out อย่างเงี้ยหรอ spread the word แล้วก็เพราะเขื่อนดูแลพี่คือเอาพี่ไปส่งที่โรงเรียนดูแลตอนเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ
รู้สึกว่าตอนอยู่ในโรงเรียนอย่างเงี้ยไม่มีอุปกรณ์หรือ help หรืออะไรอย่างเงี้ยที่ให้รู้สึกว่าให้เขาสามารถ coexist กับนักเรียนคนอื่นได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เลยรู้สึกว่าถ้าในวันนั้นพี่เราไม่มีให้พี่เราหรือเราอย่างเงี้ยแล้วถ้าคนเข้าใจมากขึ้นเราก็สามารถอยู่ด้วยกันได้ง่ายขึ้นด้วยครับก็เลยเป็นที่มาว่าเฮ้ยเรามีจุดที่ว่าด้วยความที่พี่เราเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันแบบซัพพอร์ตไปได้เราก็เลยคิดว่าแบบก็อยากทำ awareness ให้เป็น awareness มากขึ้นครับใช่เพราะว่าเหมือนเขื่อนเป็นคนที่มีจุดยืนคนหนึ่งที่สามารถแบบกล้าพูดกล้าคิดเหมือนโอเคแบบอย่างที่บอกสมัยก่อนเราจะไม่ค่อยกล้าพูดหรือกล้าคิดหรืออะไรมากมายเพราะแต่ตอนนี้ด้วยความที่สื่อมันเยอะอยู่แล้วแล้วก็เรามีสิทธิ์ที่จะแบบพูดออกมาได้ด้วยแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะแบบ express the word ออกมาเยอะๆอะไรเงี้ยคือเขื่อนมาที่เนี่ยเหมือนเขื่อนก็เป็นไอดอลคนหนึ่งที่เหมือนแต่เราไม่มองตัวเองเป็นไอดอลนะไม่เราเข้าใจเราเข้าใจแต่ว่าเราเข้าใจว่ายูเป็นคนหนึ่งที่ยูกล้าดึงตัวเองขึ้นมาอยู่ในจุดที่เฮ้ยฉันเป็นแบบนี้แล้วฉันอยากให้ทุกคนแบบเห็นว่าแบบทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะไปมีจุดยืนของตัวเองได้ก็จริงๆเป็น it took a very long time กว่าเขื่อนจะมาถึงวันนี้ครับที่จะเป็น process อย่างเงี้ยเพราะว่าตั้งแต่เด็กไม่ว่าจะทำงานในวงการจนโตจนเข้าสู่ช่วงอะไรก็ตาม whatever it is นะครับเขื่อนเป็นคนนึงที่รู้สึกว่าเขื่อนไม่ belong อะครับรู้สึกว่าไม่ I don't belong in the แน่นอน straight world ไม่ belong เลยแล้วตอนอยู่ในวงการก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ belong ครับรู้สึกว่า something is wrong why am I not fitting in with this group of people หรือ society แล้วพอ1ยอมรับก่อนพูดแบบว่าI'm gay นะ I belong in the LGBTQ community ในโลกเกย์เขื่อนก็รู้สึกว่าเขื่อนไม่ belong ครับเพราะเขื่อนรู้สึกว่าในโลกเกย์ปุ๊บมันก็จะ separate เลยว่าต้องมีเกย์หนุ่มเกย์สาวเป็นเกย์จะต้อง hypersexual จะต้องแบบซึ่งพอเข้าไปในโลกเกย์เนี่ยเขื่อนก็รู้สึกว่าไม่ belong อย่างเงี้ยครับแล้วก็ struggle มากว่าwhat is it อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้เวลามากเลยครับกว่าจะหาตัวเองเจอแล้วก็เจอว่าสุดท้ายแล้วเรา comfortable ที่จะเป็นอย่างนี้ครับใช่เพราะไม่ใช่นะว่าตื่นมาแล้วแบบฉันจะเป็นอย่างนี้ก็เป็นเขื่อนได้ใช้เวลาประมาณ10 ปีเพื่อ explore ตัวเองว่า what is happening within me อย่างเงี้ยเราคืออะไรเราอะไรอย่างเงี้ยคือถามได้ไหมว่าตอนนั้นอ่ะตอนที่ตอนที่เขื่อนทำงานในวงการบันเทิงตอนนั้นเขื่อนรู้สึกยังไงคือในเรื่องของการที่เขื่อนรู้ว่าเราเป็นอย่างเงี้ยตอนนั้นมันมี motion มันมีอะไรไหมที่แบบเข้ามาในหัวเราทำไมถึงคือเรารู้มาตลอดหรือเปล่าหรืออะไรยังไงคือเรารู้แล้วครับว่าถ้าเกิดใช้ที่นี่ก็ใช้คำว่าเกย์นะครับ but I identify myself as a queer person on the spectrum อยู่ในวงการเนี่ยก็คือรู้ตั้งแต่เด็กเลยว่าI am not straight for sure แต่พอเข้าไปในวงการทำให้รู้ว่าเราต่างจากเพื่อนๆมากอะครับทั้งแนวคิดหรือว่าการเรา express ตัวเองหรือว่าทุกอย่างนะครับแล้วก็ทำงานแต่เขื่อนเป็นตั้งแต่เด็กแล้วแต่เขื่อนว่ามันก็เป็นการเทรนตั้งแต่เด็กเพราะว่าอยู่องค์กรใหญ่ครับเขื่อนเป็นคนที่ take order ค่อนข้างโอเคครับก็คือผู้ใหญ่เวลามีโจทย์มาให้แล้วก็ฟังเขาบอกทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้ตอนนั้นเขื่อนก็โคบด้วยการที่ก็เชื่อออเดอร์อย่างเงี้ยครับก็ทำแต่ระหว่างนั้นก็รู้สึกได้เลยว่าแบบ it's not meมันไม่ใช่ตัวตนของเราแต่เราแฮปปี้นะเพราะว่าการอยู่เคโอติกสำหรับเขื่อนคือมัน meaningful มากแต่เป็นช่วงชีวิตที่ไม่มีวันลืมเลยครับเพราะว่าเพื่อน4 คนก็เป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดรักที่สุดแล้วก็เป็น4 straight boys ตอนนี้เป็น men แล้วเนาะ4 straight boys ที่เขา accepting แบบ accept เขารู้ตลอดนะเขาก็ accepting มากครับผมแล้วในเรื่องของวงการบันเทิงเราจะ กลับมาทำไหมอยากทำอันนี้พุ่งตรงนะครับอยากทำแต่ทำเฉพาะงานที่เรารู้สึกว่าเราเลือกได้แล้วอะแต่ก่อนเขื่อนทำงานเพราะว่ามีคนบอกให้ทำเราก็ทำวันนี้อยากทำวงการบันเทิงที่ฉันรู้สึกว่าฉันได้เลือกอันเนี้ยฉันอยากทำอันเนี้ยเราได้ทำอย่างเงี้ยครับก็อาจจะเป็นงานเกี่ยวกับraising awareness อย่างเงี้ยหรืออาจจะเป็นงานที่ contribute กับตรง LGBT หรือว่าให้กับ charity อะไรอย่างเงี้ยครับจะอยากทำมากแต่ถ้าให้ไปแบบทำแล้วรู้สึกว่าไม่อินแล้วไม่ใช่ตัวเองก็แล้วถ้าสมมติว่าแบบถ่ายหนังอะไรอย่างเงี้ยถ่ายหนังแล้วรู้สึกว่าบทได้ถ่ายทอดอะไรไม่ได้ขัดกับตัวเองนะครับไม่ได้ขัดแล้วโอเคแบบบทไม่ได้แบบ support racism หรืออะไรอย่างเงี้ยก็โอเคครับก็เล่นได้อะไรอย่างงี้ก็ดีนะแบบถ้าเล่น MV หรืออะไรพี่โยก็เป็นนางเอก MV อีกเคยบอกฉันฟาดนะจ๊ะเอาอีกเหรอเอาอีกเพลงนะจริงๆเราออกซิงเกิลคู่กันก็ได้นะได้ถ้าวันนี้อยากให้กลับไปร้องเพลงอะร้องไหมถ้าได้กลับไปร้องก็ได้ร้องกับเพื่อนๆ4 คนร้องแต่ถ้าเกิดต้องร้องเองไม่ร้องใช่เพราะว่า I don't see the point of doing it คือเรื่องหมายถึงถ้ากลับไปวงการบันเทิงแล้วให้ร้องเพลงแบบอย่างนี้เลยไม่เอาถ้ามีโอกาสคือไอเข้าใจอยู่แล้วยูหมายถึงว่าถ้ายูมี purpose อะไรที่ยูแบบคิดว่าเฮ้ยมันทำแล้วมันทำให้ยูรู้สึกแบบอย่างนั้นยูอยากทำแต่ถ้ามันไม่ยูก็ไม่อยากทำเกินผ่านมาใช้เวลา10 ปีครับกับการที่ไปทำงานแล้วเขาก็บอกใส่ชุดนี้นะทำผมนี้นะ
สัมภาษณ์ตอบแบบนี้นะแล้วคือรู้สึกว่าเราได้ experience ไปแล้วอะครับแล้วมันพอแล้วแฮปปี้แล้วก็ grateful มากยินดีมาก respect ตรงนั้นมากวันนี้ถ้าเกิดอย่างที่โยบอกถ้ามีโอกาสได้ทำก็อยากจะทำแล้วได้บอกตัวเองว่าเราเลือกที่จะทำงานนี้ไม่ต้องบอกว่าเราทำเพราะว่ามีคนบอกให้ทำหรือว่าเพราะเขาจ้างนะอะไรอย่างเงี้ยเราต้องแฮปปี้กับตรงนั้นที่เราทำอยู่ด้วยเราต้องเชื่อครับอะไรคือทำให้เรารู้สึกว่าการที่เราเป็นเขื่อนวันนั้นกับเขื่อนวันนี้มันเป็นยังไงมันต่างถ้าพูดถึงตัวเองสมัยก่อนก็ไม่ได้ต่างหรอกครับแต่มันก็เป็น process นะครับถ้าไม่มีเขื่อนในวันนั้นก็ไม่มีเขื่อนในวันนี้เพราะว่าไม่มีวันให้ได้ลองว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วไม่มี process แต่เขื่อนเชื่อว่าเรามานั่งคุยในวันนี้อีก10 ปีนะถ้าแบบโยนเข้ามาแบบว่ากินข้าวกันคุยกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขื่อนเชื่อว่าเขื่อนก็จะมี process ไปอีกใช่ครับเพราะทุกคนมันรู้สึกว่าตอนเด็กเราก็จะเป็นอย่างนี้เราก็ต้องเปลี่ยนไปตามอายุเปลี่ยนไปตามความคิดทุกอย่างยุคสมัยมันก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะเขื่อนว่าหลายฟ้องเลยเนี่ยโปรดิวเซอร์เนี่ยเมาส์สุดฤทธิ์ว่าหน้าเปลี่ยนใช่เดี๋ยวเราถามจะบอกว่าเขื่อนอะรู้สึกว่าคนอะชอบคิดและยึดติดกับความคิดที่ว่า human เป็นอะไรที่แบบ fixate อย่างเงี้ยครับผมว่าเราเป็นอย่างเงี้ยแบบว่าเราขันขิงกันจะใช้คำว่าพลาสติกไปเลยอะ fix อะไรอย่างเงี้ยเขื่อนเชื่อว่าคนเราเปลี่ยนตลอดเวลาครับผม I think every day we change ใช่บางคนจะคิดว่าเฮ้ยเราต้องอยู่ในกรอบอะไรอย่างงี้มันต้องเป็นอย่างนี้แล้วเขื่อนไม่ชอบเลยนะเวลามีใครมาบอกว่าไอ้เนี่ยแบบ fake app อะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่นี่เป็นอย่างเงินอยู่ที่นี่เป็นอย่างงี้เลยอยู่คนเราอะมันมีหลายมุมถูกไหมครับแล้วเราเป็น process ตลอดเวลาถ้าคนเรา fixate อย่างเงี้ยอย่างนั้น15 25 35 45จนวันตายก็ต้องเป็นเหมือนเดิมไม่ใช่แล้วหน้าเราก็ต้องเปลี่ยนไปตามอายุใช่ครับผมหน้าต้องเปลี่ยนใช่แล้วหน้าเขื่อนเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะหน้านี่หน้ายังดีนะเพราะว่าหยุด evolve มาแล้วสักพักแล้วครับผมเพราะว่าที่อังกฤษไม่มีหมอถ้าอังกฤษมีหมอก็อาจจะกลับมาหน้าเปลี่ยนไปอีกได้ครับตายแล้วคือแบบเอาตรงๆนะนั่งอยู่ใกล้ๆไม่เห็นรูขุมขนเลยจ้าหน้าใสมากก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะครับผม #Bobby Brown ได้แล้วเย้เลิศเดี๋ยว EP นี้ยังไม่ออกเดี๋ยวจะติดต่อไปที่ Bobby Brown เลยจ้าบอกไปเลยว่าใช้ Bobby Brown ครับดีมากเลยดีมากใช่ไหมชอบจริงๆโอเคเฮ้ยแต่เห็นเขื่อนแต่งหญิงเหมือนกันครับไม่ได้เรียกว่าแต่งหญิงครับไม่ได้เรียกว่าแต่งหญิงแต่ว่าเรียกว่าอะไรมาเป็นคอนเซปต์ที่ว่าสำหรับเขื่อนเนี่ยคือรู้สึกว่าสำหรับเขื่อนเสื้อผ้ามัน genderless ครับใส่อะไรก็ได้อย่างเงี้ยเหมือนโยยังใส่อะไรที่แบบเป็นบอยๆได้เลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบไม่มีอะไรที่ว่าเราจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แต่งอย่างนั้นแต่งอย่างนี้ใช่ครับผมสำหรับเขื่อนคือเสื้อผ้าเนี่ยคือ genderless มากแล้วก็ whatever you feel อย่างเงี้ยก็ใส่เลยอย่างเวลาเขื่อนเรียนที่อังกฤษอย่างเงี้ยเขื่อนไปเรียนบางวันเขื่อนก็ทาลิปสติกไปโรงเรียนนะบางวันก็ใส่เป็นกระโปรงไปเรียนหรือล่าสุดใน Instagram อย่างเงี้ยตอนเขื่อนมีสัมมนาพูดเรื่อง narrative therapy เขื่อนก็ใส่เป็นเสื้อผู้หญิงเลยครับเพื่อสัมมนาเพื่อคุยให้เขาฟังเลยว่าแบบ social construct ที่เราโตมาทำให้เราแบบ struggle อย่างเงี้ยมันคืออะไรอย่างเงี้ยครับผม1สำหรับเขื่อนคือเสื้อผ้า genderless 2คือสำหรับเขื่อนแล้วมันเป็น statement ด้วยใช่ครับถือว่าแบบไอ้นี่มันทุกคนมันมีสิทธิ์ที่จะแบบ select choice of their own ได้อะเนาะมันต้องมีแบบนี้ถ้าเขื่อนใส่กระโปรงแล้วมีคนมีปัญหากับเขื่อนหรือเขาไม่ชอบ not my problem that's your problem you deal with it อันถ้าyou deal ไม่ได้อยู่มาจ้างไอได้นะเดี๋ยวไอเป็น therapist ให้อยู่โอเคแต่ขโมยชุดเพื่อนไม่ได้เขื่อนอยู่อังกฤษเนี่ยเขื่อนใส่แบบสมมติเขื่อนไปสวนอย่างเงี้ยแล้วเขื่อนใส่เป็นเสื้อผู้หญิงเขื่อนเสื้อครอปท็อปไปฝรั่งเยอะมากจะมี2กลุ่มเลยจะมีแบบคนที่เดินมาแล้วแบบว่า you didn't ask me this but you look amazing คนที่ซัพพอร์ตก็มีหรือเดินไปแล้วแบบว่า bro what the fuck are you แบบ wearing ก็มีจริงเหรอเขื่อนก็จะตลอดว่า like none of your fucking business คือเราก็ชัดมากพอพูดอย่างนี้ไปเขาก็ back off ครับโอเคแล้วก็อยากจะถามถึงเรื่องแล้วเขื่อนเป็นคนที่แบบออกกำลังกายอะไรอย่างนี้อยู่แล้วในเดลี่แบบถ้าเวลาว่างเขื่อนทำอะไรเขื่อนสเตรสกับเรื่องงานกับเคสคลายเอนต์กับเรื่องหลายๆอย่างค่อนข้างเยอะแล้วเป็นคนค่อนข้างคิดเยอะครับแล้วคิดเป็นลูปเขื่อนใช้การออกกำลังกายแหละเป็นการ break the cycle detach ตัวเองออกจากงานเพื่อจะชอบออกกำลังกายครับแต่ว่าตั้งแต่กลับมานี่เขื่อนโดนล็อกดาวน์แพ็คของกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็นี่ออกมาก็ยังไม่ได้มีโอกาสแต่ว่าเดี๋ยวกลับไปออกกำลังกายครับเขื่อนก็เริ่มจากผอมมากครับเดี๋ยวส่งรูปให้เอามาแปะผอมมากแล้วก็เขื่อนสูง175ตอนนั้นขนาดแบบ54กิโล55ซึ่งแบบผอมมากก็เลยแบบเข้ายิมตั้งใจกินอาหารอย่างเงี้ยครับผมใช่แล้วกินอาหารคือทำยังไงถึง build up body มันได้ขนาดเนี้ยแบบ
ก็แบบทำแบบงงๆครับกินแบบไข่กับน้ำก๊อกอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างที่ผิดคือทำหมดเลยครับกิน กินโปรตีนเชคเยอะๆกินไข่เยอะๆกับแบบน้ำก๊อกก็เข้าไมโครเวฟอะไรอย่างเงี้ย น้ำก๊อก จริงๆคือทำอาหารไม่เป็นมาอยู่อังกฤษก็เลย น้ำก๊อกคือ ที่อยู่อังกฤษก็ไม่รู้จะกินอะไรใช่ไหมฮะก็ตอกไข่ ใส่ชามอย่างเงี้ยแล้วก็เปิดน้ำก๊อก โอเคที่ แล้วก็ ต่างประเทศ เข้าเวฟ เขาแบบไอ้นี่อยู่แล้ว ก็เข้าเวฟแล้วก็กินอย่างนั้นนะครับเป็นแบบแซดไลฟ์มาก ก็แต่มันก็โปรตีนเต็มที่ อย่าทำอย่างนั้นที่บอกคือนี่จะบอกว่าอย่าทำครับ อะไรนะ อย่าทำ กินขนมปังด้วยเหรอ ใช่ กินคาร์บด้วย กินแบบเป็นแบบโลฟเป็นแบบแพ็คอย่างเงี้ย แต่จริงๆเอาจริงบอดี้คนเรามันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ไม่เหมือนครับ มันก็ ใช่ พูดไม่ได้ว่าแบบเฮ้ยเราบางคนกินแบบนี้แล้วมันเหมาะสำหรับเขาแต่แบบเดี๋ยวกับเรามันไม่ใช่ก็ได้ แต่มีเรื่องหนึ่งที่เขื่อน aware มากนะแต่ก่อนเนี่ยเขื่อนแบบพยายามจะล่ำอะครับพยายามจะเป็นหุ่นที่แบบ society บอกว่าสวยอย่างเงี้ย เราก็จะเครียดมากครับแบบกินไม่พอกินน้อยกินเยอะหรือไม่ออกกำลังอะครับช่วงเนี้ยปีหลังๆเนี่ยรีแลกซ์มากเพราะว่า all shape all size is beautiful อะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เคยเลยแบบไม่ pressure ตัวเองเรื่องนี้มากอะครับ ใช่โยก็ไม่นะเหมือนแต่ก่อนแบบโยผอมมากอะ ครับ ตอนถ่ายละครแบบผอมมา ครั ก บ เพราะว่าเหมือนเราเข้าใจว่าการเป็นนักแสดงเงี้ย ใช่ เราต้อง ครับ แบบผอมมากๆเพราะเราเข้ากล้องแล้วเราจะอ้วนหรืออะไรอย่างเงี้ ค ย รับ แต่เราก็เข้าใจมันเป็นหน้าที่การงาน ท็ ข อ อก ง ซิกมันจริงๆแต่ถือว่ามันท็อกซิกมากเลยนะแนวคิดที่ ยูต้องเป็น อย่า ผอ ต้อ ม งเป็ แบ น บ อย่างเงี้ นั้ ย น ใช่ ใช่คือถ้าไปดูพวกบอลิวูดหรือฮอลลีวูดอะเขามีไซซิ่งที่มันต่างกั ใช่ น ครับ บางคนมีไซซิ่งที่เขาไม่ได้แบบผอมมาก ครับ แต่เขาก็เป็นนางเอก ครับ อย่างเงี้ยมันก็มีไง ครับ แต่ว่าเราก็เข้าใจในบ้านเราเหมือนกันว่าบางคนเขาผอมแล้วเพื่อนอาจจะเพื่อนบางคนที่เขาผอมแล้วเขาสบายใจที่เขาเป็นแบบนั้น ครับ เราก็ไม่ได้ว่าถ้าเขาแฮปปี้ที่จะเป็นอย่างนั้น ถูก เพ ต้อง ราะว่า ครับถูกต้อง เวลาเขาใส่เสื้อผ้าเขาอาจจะมั่นใจตรงนั้น ครับครับ แต่ว่าโอเค as long as you happy ไงใช่ไหม ครับ เออ ใช่ครับเขื่อนนะมา aware เรื่องนี้มากๆ คือตอนที่เขื่อนทำงานเคสแล้วเขื่อนมี client แล้วเขาแบบเขาคอนเซิร์นมากกับเรื่องรูปลักษณ์หน้าตาเขาอย่างเงี้ยแล้วเราก็ทำแบบ process ไปใช่ไหมครับทำงานกับเขาไป ถ้าวันนี้แล้วมันเป็น therapist ให้เขาเรื่องเนี้ยแต่กูยังนั่งเครียดเรื่อง เรื่องนี้อยู่ ไม่ไปยิมอยู่เลยอ่ะ อืม ไม่ได้แล้วนึกออกปะว่า what is wrong ก็ไป explore ตัวเองจนมาถึงจุดที่แบบตอนนี้แบบ body positive มากอะครับเพราะจริงๆเราก็ไม่ควร shame people ด้วย ใช่ ยังเขื่อนกลับมาอย่างเงี้ยแบบคนทักเขื่อนแบบเป็นการทักทายไม่เจอกัน 5 ปีแต่ทักเขื่อนว่าแบบอุ๊ยอ้วนขึ้นนะอย่างเงี้ยสิ่งที่เขื่อนคิดแล้วแบบแล้วไงนึกออกว่าแบบ first of all fuck you second of all แบบ so what so I didn't care ใช่ปะ ใช่ครับ แต่ว่ามันมีนะแบบ ทักอย่างเงี้ย ทักอย่างเงี้ยเขื่อนก็งงว่าทำไมมันถึงเป็นอะไรที่แบบ normalize มากก็แบบทักกันอย่างนี้ได้อะไรเงี้ย เขื่อนมองเรื่องนี้ยังไงเพราะโยคิดว่าแบบมันมีเยอะนะที่คน เขื่อนว่ามัน normalize มากๆอะครับหนึ่งที่จะทักคนว่าแบบอ้วนขึ้นอย่างเงี้ย first of all you กำลัง project แบบ your own standard to other people อะแล้ว second of all I feel like saying those things มันมี chance มากว่า you จะ hurt their feeling อะ why would you do it นึกออกปะ จริง ใช่แล้วเขื่อนว่าคนไม่ aware ด้วยว่าเราทำแล้วมันเลยกลายเป็น toxic ว่าอ้วนไม่ใช่สิ่งที่ดี ใช่ มันเลยกลายเป็น toxic มันถูกปลูกฝังแบบนี้ เกินไปแบบนี้ครับผมแล้วเราเลยมีปัญหาเยอะไงที่เมืองไทยที่ ใช่ เด็กกินยาลดความอ้วนอะไรอย่างเงี้ย จริง เขาดูทีวีเขาก็เห็น ใช่ ว่าอุ้ยฉันต้องอย่างนี้ฉันต้องอย่างนี้ คือมันสวยได้ช่วงหนึ่งแต่สุขภาพจิตมันไม่รู้สึก เราต้อง ไม่ ขีด happy เส้นนะ healthy กับ skinny ไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกัน แต่เขื่อนว่าเราอยู่ในยุคหลาย ๆ อย่างที่มัน portray ว่า skinny is healthy อะ no นะไม่ใช่ โอเคเรามาคุยเรื่องแบบ happyอะไรกันดีกว่า ในเรื่องแต่งหน้าเนี่ยเมื่อกี้บอกใช้บอบบี้บราวน์ ใช่ครับ ก็จะทาตรงเขื่อนก็จริงๆเขื่อนเป็นคนแบบเรื่องผิวอะคือดูแลตั้งแต่แบบเด็กอยู่แล้วชอบมากสกินแคร์คือแบบเซรั่มครีมไอครีมอะไรมาใหม่เนี่ยแบบแต่แบบอยากดูอย่างเงี้ยครับผมก็จะทาแบบคอนเซ็ปต์คือเมคอัพโนเมคอัพก็คือทาเป็นแบบตรงที่มันแบบดีๆ มันกำลังอินอยู่ ครับผมแต่เขื่อนทำมานานแล้วนะมันกำลังอินทำมาเด็กนะ แต่เพราะว่าดูอย่างเงี้ยโยก็ทักเขื่อนว่าเฮ้ยเขื่อนหน้าคือหน้าใสจริง ๆอยู่แล้ว แต่ก็บอกว่าลง ดูแล พื้น ผิวครับผมเป็นคนดูแลผิวแล้วก็พอวันนี้รู้ว่าจะต้องมาเจอโยแล้วสวยขนาดนี้ อุ๊ย นะแซบขนาดนี้ก็เลยทักนิดนึงครับผมเพราะว่าก็แฮงมากเช่นกันนะครับ ถ้าสมมติว่าคือเราแบบคนในสมัยเนี้ยคือต้องบอกว่าหลายคนเขาก็ไม่กล้าที่จะเปิดเยอะ เข้าใจเลย แล้วก็มีหลายคนที่กล้า แต่ก็ยังไม่รู้สึกว่ามันเป็นเซฟโซนสำหรับเขา ครับ เขื่อนมีสิ่งที่อยากจะแนะนำเขา ได้ ให้เขาได้แบบเหมือนแบบบางคนพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจเลยครับ คือมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟมากท็อปิกนี้แต่ว่าบางคนเนี่ยพ่อแม่ก็ยังไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยลูกเรายังไง เข้าใจครับ อะไรยังไงมันแบบมันยังไม่มี
มีการยอมรับมาก เข้าใจครับ ถึงขนาดและตัวเขาเองก็ยังไม่กล้าที่จะโอ ได้ เพน ครับ ขนาดนั้นเขื่อนมีแบบสิ่งที่อยากจะบอกอะไรไหม จริงๆตรงนี้แบบเขินว่ามันจริงๆมันเดลิม่ามันเยอะมากแล้วมันคอมพลีเคทมากนะแต่อย่างนั้นเขินจะ reference ประสบการณ์ตัวเองละกัน เพราะมันเป็นสิ่งที่เกิดกับเขื่อนอย่างเขื่อนอย่างเงี้ยจะโดนแบบคนว่าตลอดนะว่าอีแอปแมนอะไรอย่างเงี้ยแบบทำไมมึงไม่ออกตัวสักทีทำไมอะไรอย่างเงี้ยคือเขื่อนกดดันมาตลอดว่าทำไมไม่รีบเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยทำไมต้องแอปทำไมต้องเขื่อนเคยตอนเด็กๆอย่างเงี้ยเขื่อนเคยโดนสัมภาษณ์แล้วรีเฟอร์ถึงแฟนที่เขื่อนคบอยู่ว่าเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยเขื่อนโดนแบบเละเทะเลยอะครับแล้วเขื่อนโดนสังคมไม่ใช่สังคมสิก็สังคมแหละก็คนที่เขาเสพ เขื่อน สื่ เคย อ มีแฟนเป็นผู้หญิงปะ ไม่เคยครับไม่เคยครับ เคย เขื่อนก็โดนสังคมเนี่ยกดดันเขื่อนนะใช้คำว่าทางประเทศก็อาจจะเวอร์แต่ก็ในโลกโซเชียลมีตรงนั้นนะว่าให้ออกมานึกออกมาแล้วเขื่อนไม่ฟีลเซฟเลยเขื่อนยิ่งหดเข้าไปใน ใช่ใช่ เมื่อกี้จะบอกว่ากระดองแต่เกิดพูดว่ากระดองหดเข้าไปในกระดองตัวเองแต่วันนี้เขื่อนเอาแล้วสิ่งที่เขื่อนอยากจะบอกทุกคนคือ there is no fixed time อ่ะมันไม่มีแบบกฎตายตัวว่า เว้น น่ะแบบ25ต้องออก17แล้วต้องออกต้องมีเซ็กซ์ตอน16มันไม่มีกฎตายตัวเลย you do it when you feel safe อะวัน you safe เมื่อไหร่ปุ๊บ you ค่อยทำเพราะว่าเรื่องในโลกสวยไม่ได้นะครับที่เคนบอกว่าต้อง feel safe เนี่ยเพราะว่า you อย่าลืมว่า decision ของ you เนี่ยอย่างเคนเนี่ยโชคดีพอออกมาแล้ว positivity มันเยอะ you อย่าลืมว่ามัน backfire ก็ได้นะ you อาจจะแบบคนรับไม่ได้ก็มีนึกออกปะเพราะฉะนั้น you อย่าออกเพราะว่าคนบังคับให้ you ออกแล้ว you รู้สึกว่าเนี่ย แล้ว มัน ถ้าก ด ค ดั น น ไม่ อะ กล้าออกอ่ะ ก็ต้องให้เขา feel safe ที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาออกมาแล้วมันยังไม่เซฟอยู่อะ ใช่ มันจะหนักกว่าเดิม แล้วอะไร นะครับ คือจุดที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันเซฟแล้ว ตรงเนี้ยสำคัญมากเขินว่าสุดท้ายแล้วว่า we as the LGBTQ community อะ sometimes they're very unlucky อะเขาเกิดมาในครอบครัวที่เขารับไม่ได้อะ ใช่ เขินเราจะคุยกับเพื่อนตลอดอะไรเงี้ยว่าสุดท้ายแล้ว we choose our own family ด้วย ใช่ sometimes ใช่ เราต้อง make we decision ด้วย choose our own future ใช่ครับผมเราอาจจะต้องถึงเวลาที่ I choose ว่า how I แบบ survive my life หรือ how I live แล้วอะครับเพราะสุดท้ายสิ่งที่เขินอยากจะบอกก็คือว่า come out when you feel it's the safest time for you แล้วมันไม่มีไทม์ไลน์ whatever เลยที่แบบว่าถูกต้องและดีที่สุดไม่มีจริงครับ you feel safe ที่สุด you ค่อยออกมา อยากจะให้เขื่อนแบบสอนท่าเต้นสักท่าหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบอ่ะ เล่นอีกแล้วเหรอ สักหนึ่งแบบอ่ะถ้าไม่ตายว่าแบบเอ้ยท่าเนี้ยแบบ คือจะฉีกขาแต่ว่าถ้ากางเกงมันขาด แต่โยฉีกขาไม่เป็นนะ กางเกงมันก็จะขาดใช่ไหม อ่า ทำคอได้ไหมแบบ ว้า สู้ไหม ว เนี่ยเหมือนพวกมีนเกิร์ลแบบว่า let's go bitch ชอบปรบมือ let's go beach pool party tonight นี่ไปจริงกันเนี่ย ไปจริงเราก็ต้องไปดูสิ หนุ่มๆเยอะแยะแล้วให้เขื่อนแบบฝาก ได้ครับ ผลงาน จากใครที่อยากมาดูไลฟ์สไตล์หรือว่าอยากดูคอนเทนต์อะไรอย่างนี้ แบบเกี่ยวกับคอนเทนต์ประมาณที่เขื่อนเล่าไปอะครับ ก็ฝากช่อง YouTube เขื่อนด้วยครับ แล้วอันนี้ก็ Instagram เขื่อนนะครับ แล้วก็ขอฝากรายการนี้ด้วยครับ รายการ Pink Sauce ฝากรายการ Pink Sauce ด้วยครับ เย้ ขอบคุณเขื่อนมากเลย เพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าแบบคอนเทนต์แบบแน่นมาก แน่นไหม แน่นมาก คอนเทนต์กับหน้าคืออันไหนแน่นกว่ากัน หน้าเขื่อน หน้าเขื่อนค่ะ แบนให้หมดเดี๋ยวบูลลี่แขกรับเชิญ หน้า เอ ค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คือทั้งหน้าทั้งฟันทั้งผิวทั้งอะไรคือเป็นคนที่รู้สึกว่าแบบสมูทมากอะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเธอไปทำหน้าที่ไหนมา เราจะไปบ้าง เดี๋ยวบอก เพราะถ้าบอกตอนเนี้ยมันเป็นฟรีทายอินแต่ถ้าบอกหลังไมค์เนี่ยอาจจะเทปหน้าจะมาคุยเรื่องนี้ก็ได้เออ เย้ขอบคุณมากเลย ฝากรายการ Pink Sauce ด้วยสำหรับ ครับผม EP นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็อยากจะชวนเขื่อนมาอีกนะคะ แล้วก็อย่าลืมสปอนเซอร์ต้องเข้านะคะ รถมันต้องเข้าแล้ว บาย บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ